I've done this 1,000 times. In virtual reality. Just one tiny sap. I promise. Double kill. I may not be a game master. จริงก็แสดงว่าเพื่อนผมขี้เกียจฮะ ของอยู่นี่ แต่นั้นผมไม่รู้ต้องเลือกเป็นยังไงอะไรยังไงล่ะอ๋อนี่ไง เยี่ยมเลย ความท้าทายหรือเปล่า But I am a master of games. แป๊บนึงแหวะเล่นเรืออันนี้ใช่ใช่เนาะจินตนาการเราต้องใส่เขาว่ากันว่าถ้าเกิดมีปลาคาร์ฟตัวมันก็จะมีแค่แก้ Triple kill. จูนกลับคืนหนีไม่ได้สักตัวนี่ไวว่ะสำหรับคนที่ชวนคนอื่นมาตกปลาที่ผมจะได้นั่ง That's right.